เพ่น้ำไหลทำเป็นตาลชอบมาอย่างนั้น ข้าเจ้า จะบอกให้น้ำท่วม มาหาป่า น้ำท่วมถนนนะระวังนะ วาย น่าจะไปได้มั้งถ้าไปบ่ได้แต่ก็มีรถข้างหน้าไปเสียวกันเนาะเขามาล้างรถทำไมนะครับ ศูนย์วิจัยพืชสวนเกษตร เขามาล้างรถติดลมทุกรถไทยทั้งหลาย โอ้กระทายเบิ้ลนั่นเนาะข้าเจ้าวานแหน่ะ วันนี้กลางแยกเลยนะ เออ คุณบอกฝากไว้พอแล้ว รู้น้ำไหลนี่ ทำอะไรเนี่ย นี่ข้าเจ้าวานแห โอ้ทำโบตาเนาะหน้าทำโบเป็นตาแห้งอ่ะ เดินรถทางเดียวโอ้เฉียวขนาดเลย ว้ายตัวคือเบรกจึกจังสิตัวก็ไปเรื่อยๆตัวสมาเบรกจึกอยู่ ให้ขั้นหนาไปให้ไกลๆก่อนนะเพราะว่าอาจจะได้เหยียบได้โอ้ยบุกทางสนามไหลยังไงไปเถอะนี่รถเข้าคันใหญ่อยู่ คุณด้วยค่ะ โอ้ข้างหนาว โอ้ my god เสียวกันได้เพ่น้ำไหลทำเป็นตาล อืม ไหลมีชุดเดียวนี่มั้งเฉพาะเจ้าหน้าที่หลายมาก สวานแฮ เฉพาะเจ้าหน้าที่เขาว่าอำนวยความสะดวกหลาย ว้ายลง อันนี้ถ้ามีซีสเกตได้เนาะ แมน เขาซีสเกตก่อนถึงซีสเกตถ้าทางรอบเมืองซีสเกตนะเนี่ย อืม น่าจะเบิดแล้วมั้ง หลอดเมืองนี้ได้โล่งใจบักคัก วัดนี่คือต่ำเขาตกเม็ดนี่รถอันนี้โอ้ตานตรงนี้ดินหยุดเลยอ่าเดินทางปลอดภัยนะคะคนว่า ไอ้หมาเขาจอดไหนจะไปนอนผ่านอยู่นั่นไอ้ผมรู้สึกผมปลอดภัย เพิ่นมวนเพิ่นบ่น้ำท่วมถนน เขาเป็นสูงๆว่าแบบคันไหนคือแบบช้าอะไรเจ้า เอาทุกเพิ่นกะระวังเนาะ ปุดป้าไปโหลดเลย บ่ได้การเด้อ อ๋อเขาลบไปโหลดในห้องบอกว่าอะไร แม่นโอ้
กน้ำกระท่วมไปรู้ก็ต้องย่านมันกระเด็นใส่เข้าเจ้าดอกมันกระเด็นอยู่แล้วล่ะ ใช่ไหมเขาปักหลักเลยอ๋อลุ้มต้นนี้ครับเนี่ย อืม แต่ถ้าเอามาอยู่ฝั่ง ลุงมันทางไปหน้านี่ นี่ล่ะ ไปน้ำพระเจ้าเลย มีทุกที่เลยหลุมอ่ะ เก่งอันตรายบางคนไปแล้วฝั่งนั้น อืมเก่งอ่ะใคร แล้ว ห เรา น้า ขาย ไป เลย แล้ว เขาจะจอดเช็คสภาพดีกว่าโอ้ย ทางยิ่งไม่ดีน้ำยิ่งท่วมอีกไป นี่ไงเป็นยังไงบ้าง ค่อยๆเดิน โอ้เราขับตามเขา เขาก็ขับตามเรา เก่งข้างหลัง เออ เก่งบอกพี่ไปก่อนเลย เก่งบอกพี่ไปก่อน เร็วเบิ่งเขาไปหา ฝั่ง ป นี้ ลา ก็นี่อาตาเนี่ย